จากไม้ท่อนทำยังไงให้กลายเป็นไม้อัดและจากไม้อัดทำยังไงให้กลายเป็นเฟอร์นิเจอร์วันนี้เราอยู่กันที่โรงงาน Leo Wood และนี่คือฮิปปี้เจ้าของที่นี่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณฟังไม่ผิดพี่เขาชื่อปี้จริงๆ ชื่อเป็นมงคลมากครับพี่มันมีที่มาครับจริงๆแล้วตอนเด็กๆผมยาวฮิปปี้ใช่เพราะฉะนั้นเดาได้เลยว่าอายุผมจะประมาณเท่าไหร่ตอนเกิดมาก็คือนางพยาบาลจะเรียกแบบนั้นแล้วทำไมเขาไม่เรียกพี่ฮิปกันนะครับถ้าเรียกฮิปมันจะดูคนมันจะจำยากครับอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าพอหลังจากนี้ไปอะครับทุกคนจะจำผมได้แล้วเพราะคนบ้าอะไรก็ไม่รู้แม่งชื่อปี้จะบอกว่าผมเป็นแฟนเพจของพี่ครับที่ดูพี่คุยเรื่องธุรกิจครับยินดีเลยยินดีมากครับเป็นแฟนคลับลูกชายพี่ที่คุยเรื่องฟิสิกส์ด้วยครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูได้นั่นก็คือ Leo นั่นเองใช่ครับก็น่าจะเป็นของลูกก็จะมี2ช่องก็จะมี Leo Go Physics แล้วก็ Leo Go Beats ส่วนตัวผมเองผมก็จะมีทำช่องให้ความรู้เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างและตกแต่งก็ชื่อช่างเถอะบายพี่ปีนะครับวันนี้ถามถึงขั้นตอนหน่อยดีกว่าอย่างนี้เราเรียกว่าไม้ซุงได้ไหมฮะจะเรียกว่าไม้ซุงก็ได้ครับจริงๆแล้วถ้าสมัยก่อนคำว่าซุงอะครับมันจะต้องหมายถึงแบบโอ้โหไม้ใหญ่ๆไม้ใหญ่ที่สุดที่ผมเคยทำงานด้วยเนี่ยคือไปยืนเนี่ยครับไม้ล้มอยู่ในมิดหัวเลยพวกนั้นก็จะเป็นไม้ธรรมชาติแต่ว่าแน่นอนครับพอหลังๆมาเนี่ยมันก็จะเริ่มใช้พวกแน่นอนพวกไม้ป่ามันจะตัดไปเรื่อยๆมันก็จะน้อยลงแล้วก็เรื่องของคอนเซิร์นเรื่องสิ่งแวดล้อมเขาก็จะเริ่มมาใช้เป็นไม้ปลูกและแน่นอนครับพอไม้ปลูกต้นมันก็จะแค่นี้ครับอันนี้เป็นไม้ยางพาราต้นอย่างนี้นี่กี่ปีครับพี่จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้เขาประมาณสัก8ปีถึง15ปีเขาก็ตัดทิ้งแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยางมันมาเร็วแล้วก็ประมาณสัก15ปีพอยางมันเริ่มน้อยอะครับเขาก็จะเริ่มตัดหรือว่ามันมีช่วงจังหวะยางราคาไม่ดีอาจจะตัดทิ้งบ้างอะไรบ้างยางพารานี่มีคุณสมบัติของไม้เป็นไงบ้างครับพี่ข้อดีของยางพาราคือต้องบอกว่าตัวมันไม่ดื้อหมายความว่าตัวมันสามารถจะอัดน้ำยาเข้าไปได้แล้วก็ตัวมันเนี่ยมีเนื้อแข็งพอสมควรสามารถจะขึ้นรูปได้แล้วก็สามารถจะอัดน้ำยาได้แล้วตัวมันเนี่ยโดยเบสมันเนี่ยเป็นสีขาวเพราะฉะนั้นพอเวลาเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ถ้าสมัยก่อนเฟอร์นิเจอร์เขาจะใช้พวกไม้ยางพาราทำเพราะว่าสีมันขาวอยากจะย้อมเป็นสีอะไรก็ได้แล้วก็แน่นอนตัวปริมาณมันค่อนข้างจะเสถียรขอดูหน่อยเวลาเขาบอกว่าวงปีมันวงปีจริงเลยพี่อย่างเงี้ยนี่เลยต้องดูพี่เราดูยังไงวงปีอ่ะนี่เลยครับดูวงที่เข้มนะครับถ้าตัวนี้ถ้าเรานับคร่าวๆก็น่าจะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัวนี้น่าจะเป็นสัก10 กว่าปีก็คือนับเข้มอ๋อสีวงที่เข้มเนี่ย1 ปีใช่เพราะว่าเวลาต้นไม้มันโตใช่ไหมครับสมมติว่าเวลาช่วงฝนตกมันจะโตเร็ววงก็จะขาวพอช่วงหน้าแล้งมันโตช้ามันก็จะเข้มเพราะนั้นมันก็จะคล้ายๆกับนับฤดูจากไม้ที่มานี่ไม้มาจากไหนบ้างอะพี่ไม้อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแถวๆนี้ครับโรงงานเราอยู่ที่พนัสนิคมชลบุรีไม้ก็จะมาจากระยองโซนนี้หรือว่าจริงๆตอนนี้ต้องบอกว่ายางพาราปลูกอยู่ทั่วประเทศภาคใต้ก็ปลูกนะครับตะวันออกก็ปลูกแล้วตอนนี้พวกทางอีสานก็ปลูกซึ่งตอนนี้ส่วนใหญ่ไม่น่าเชื่อจริงๆพวกนี้วิ่งมาจากอีสานด้วยซ้ำไปขั้นตอนแรกครับยังไงครับพี่ขั้นตอนแรกคืออันนี้วิธีการแปรรูปครับมันจะมี2ลักษณะครับก็คือเป็นการเลื่อยกับการปอกนะครับซึ่งตัวนี้เป็นการปอกหมายความว่าเอาไม้ที่เป็นเนี่ยเอาไม้เป็นตัวเนี่ยไปฝานให้มันบางนะครับเพราะว่าด้วยความจริงที่ไม้มันเล็กนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะเอาไปใช้เนี่ยมันไม่ได้เนื้ออยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มต้นก็คือเอาไม้ที่เป็นต้นนะครับมาเกาให้มันกลมก่อนเสียเนื้อไม้ไปอยู่เหมือนกันเนาะก็นิดหน่อยก็ถือว่าพอก็ไม่ได้มากครับก็เกาจนแค่เกาแค่พอกลมแล้วเนี่ยเราจะมาเข้าตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการปอกแล้วถ้าเป็นรุ่นเราก็น่าจะทันรุ่นกบเหลาดินสอนะแบบหมุนมือแล้วก็จะมีตัวแผ่นไม้ที่โดนสไลด์ออกมาใช่เพราะฉะนั้นหลักการมันจะเป็นหลักการเดียวกันแล้วก็เหลามาแบบนี้เลยใช่แล้วมันก็จะออกมาเป็นแผ่นบางๆความหนามันจะเหลือเท่าไหร่แล้วครับ 2.5 มิลครับทำไมต้องเป็น 2.5 มิลนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นความหนาที่พอดีในการอบแล้วไม้นี่เอาไปทำอะไรต่อครับพี่อันนี้เราก็จะเอาไปทำเป็นพาเลทครับเช่นหมายถึงว่าพวกพาเลทวางของครับตีเป็นวางข้างๆเอาไปใช้งานเป็นพาเลททำไมอันนี้เราไม่เอาไปขายพวกวิชากระบี่กระบองครับให้นักเรียนได้ใช้กันผมว่าอันนี้เหมือนไม้พองลูกเสือที่แบบหัวหน้าหมู่เดินวูโค้งหลังจากเราได้ปลาหมึกแผ่นครับพี่เราทำอะไรต่อฮะเราก็จะเอาแผ่นนะครับที่ฝานออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับมาเข้าตัวเตาอบก็จะเป็นเตาอบนะครับอุณหภูมิประมาณสัก95 องศาไม่ร้อนมากนะครับก็คือแค่พอดีแล้วก็ใช้เวลาอบประมาณสักชั่วโมงครับเดินไปตั้งแต่ต้นจบปลายทางการที่เราต้องการอบที่อุณหภูมิ95ครับเราต้องการให้ไม้มันเกิดสภาวะใหม่อะไรบ้างครับเราต้องการให้ความชื้นมันหายไปครับอย่างโดยปกติแล้วถ้าเป็นไม้เปียกครับความชื้นมันอาจจะอยู่สัก 40-50% แต่ถ้าตัวนี้พอผ่านการอบไปแล้วความชื้นมันจะอยู่ที่ต่ำกว่า 12% หมายถึงความชื้นในเนื้อไม้นะครับเนี่ยครับออกมาก็จะอย่างที่เห็นเลยครับก็จะร้อนๆนิดนึงนะครับแล้วก็แห้งแล้วเรียบร้อยวันหนึ่งเราอบแบบนี้เยอะไหมครับพี่จริงๆเราอบวันนึงประมาณ8 ชั่วโมงเพราะมันช้าจริงๆเวลาอบไม้ครับถ้าเราอบเร็วเนี่ยมันจะมีโอกาสติดหรือว่าแตกเพราะฉะนั้นจริงแล้วพวกนี้จะต้องปล่อยความร้อนไม่มากแล้วก็เดินช้าๆแล้วก็ค่อยๆใช้ลูกกิ้งกดบดไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้แผ่นที่ออกมาค่อนข้างเรียบแล้วก็ตรงอย่างนี้ครับพร้อมใช้งานยังครับพร้อมจะเอาไปอัดเป็นแผ่นไม้อัดแล้วอันนี้คือจุดเริ่มต้นของการไปทำไม้อัดเดี๋ยวเราจะไปต่อก็คือบริเวณที่เอาไม้ตรงนี้ถ้าภาษาเป็นทางการอันนี้เขาจะเรียกว่าวีเนียนะครับก็คือการเอาวีเนียไปทำเป็นไม้อัดอันนี้เป็นกระบวนการทำไม้อัดนะครับจากที่เราเอาวีเนียมาเรียงกันคราวนี้ความแตกต่างนิดนึงก็คือว่าถ้าโดยปกติแล้วครับไม้อัดนะครับเขาจะอัดสลับชั้นกันหมายความว่าอัดแบบนี้อย่างนี้
อย่างนี้ สารลาย ใช่เพื่อให้มันเกิดความแข็งแรงทั้งสองด้าน แต่ว่าอันเนี้ยเราต้องการจะเอาตัวเนี้ยไปทำขอบประตู เพราะฉะนั้นเราอ่ะต้องการความแข็งแรงแค่ด้านยาว กระบวนการที่เราเรียกของเราอ่ะเราจะเรียกว่าเป็น LVL เป็น Laminate Veneer Lumber หมายความว่าเราจะเรียงไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดเพื่อให้ไม้มันมีความแข็งแรงด้านเดียวก็พอเพราะนั้นจะเห็นว่าเวลาเราเรียงต่อครับมันจะเป็นการต่อแนวยาวหมดเลยเราไม่ได้ต้องการใช้เป็นแผ่นใหญ่ๆสุดท้ายเราจะไปซอยเป็นโครงประตูที่มันไม่ใหญ่มากโครงประตูเล็กๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือความแข็งแรงในแนวยาว แต่ไม้พวกตระกูลเนี้ยมันไม่ได้แพงมากถูกไหมฮะ ใช่ไม้ยางพารามันไม่ได้แพงมากอยู่แล้วเพราะในความเป็นจริงสมัยก่อนมันเป็น leftover หมายความว่าเขาสั่งแล้วก็ทิ้งแล้วบ้านเรามีเยอะแยะแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ไม้ยางพาราเป็นหนึ่งในไม้หลักที่เขาใช้ทำเฟอร์นิเจอร์หรือใช้ทำงานปกติทั่วไปอย่างเช่นถ้าเป็นพวกยุโรปก็จะใช้ไม้สนใช้พวกดักกัสเฟอร์ใช้เฮมล็อกบ้านเราก็จะมียางพาราเดี๋ยวนี้ที่เราเห็นในพวกอย่างพวกในร้านทั่วๆไปครับตอนนี้เป็นไม้ป่าปลูกแทบจะทั้งหมดอยู่แล้วซึ่งแน่นอนของบ้านเราก็จะเป็นยางพาราเป็นหลัก แล้วข้อเสียของไม้แบบนี้มันมีอะไรบ้างครับพี่ หมายถึงว่าตัวยางพาราใช่ไหมครับหรือว่า ตัวต้นยางพาราเนี่ยครับ ถ้าตัวต้นยางพาราเองข้อเสียมันคือตามันเยอะสมมุติว่าที่เราเห็นแผ่นสวยๆสักแผ่นหนึ่งอ่ะมันอาจจะ20แผ่นมีสวยแผ่นเดียวเพราะว่าถ้าเราดูจากต้นไม้เราจะเห็นภาพต้นมันเล็ก มันจะมีวงบ้างมี ใช่ ดีเฟกต์ของมันบ้าง ใช่กว่าจะได้สวยมาอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นอย่างเงี้ยครับเจนเนี้ยอย่างแผ่นนี้ต่อให้เต็มเนี่ยมันก็จะมีแบบมีตุ่มมีตาประมาณนี้ เพราะว่าไอ้ตุ่มเนี้ยเกิดการเจาะยางด้วยไหมครับ อันนั้นจะเป็นรอยกรีดมันจะใหญ่ อ๋ออั อันนี้จะเป็นกิ่ง ถ้าเรานึกภาพว่าเวลากิ่งมันจะมีตุ่มข้างๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นรอยกรีดยางมันจะเห็นเป็นแบบเป็นมันจะปื้ดแบบใหญ่ๆมันจะแบบใหญ่ๆเลยครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปเข้าเครื่องอัดต่อ ซึ่งอัดเนี่ยเราจะอัด2ระบบนะครับคือเราจะอัดเย็นก่อนหมายความว่ากาวเนี่ยตอนทามันยังหมาดๆอยู่เพราะนั้นเราก็จะอัดเย็นเอาตัวเพจเนี่ยกดทิ้งไว้นะครับประมาณสักชั่วโมงหนึ่งให้มันติดกันในระดับหนึ่งก่อนให้กาวมันแห้งสักนิดหนึ่งก่อนเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยเอามาเข้าอัดร้อนอันนี้จะเป็นตัวอัดร้อนก็คือตัวอัดร้อนเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก30 นาทีอันนี้คืออัดเป็นตับเสร็จแล้วอันนี้ก็จะมาเข้าทีละแผ่นละแล้วคราวนี้กาวมันก็จะมาเซตตัวจริงๆอ่ะคือที่นี่ ที่เห็นเขาดันกันนี่คือความหนาของไม้อัด1แผ่นเหรอครับ ใช่ครับใช่ อู้ เพราะว่าจริงๆแล้วความหนามันอยู่ที่จุดประสงค์การใช้งานถ้าสมมติว่าไปใช้ตกแต่งก็อาจจะใช้บางหน่อยแต่ตัวนี้เราเอาไปทำเป็นขอบประตู ความหนาที่เราใช้ก็ประมาณสัก3 เซนอันนี้ก็คือ3 เซนอย่างแผ่นนี้น่าจะหนักประมาณสัก60 กิโลครับ อย่างที่บอกว่ากดร้อนเนี่ยครึ่งชั่วโมงใช้ความร้อนประมาณเท่าไหร่ครับ ตรงนี้ประมาณ100ครับตรงนี้100 องศาเหมือนกัน 100 องศาเลย ใช่เพื่อให้ตัวกาวมันสุกและแข็งเนี่ยครับหลังจากที่เสร็จแล้วครับจริงๆเขาก็จะดันมาพักไว้ก่อนเพราะว่าตอนออกจากเตามันร้อนเขาก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับให้จนมันเย็นพอจะหยิบได้แล้วเขาก็จะดึงออกมาเนี่ยครับตอนนี้ก็จะเห็นว่าเป็นอันนี้จะเป็นแผ่นเรียบร้อยละเนี่ยครับอย่างที่บอกว่าแผ่นหนึ่งน่าจะประมาณสัก60 กิโลนะครับนี่ครับ ฮะ60 โลเลยเหรอ ใช่ครับนี่ครับก็อันนี้ก็จะแข็งเรียบร้อยพร้อมที่จะเอาไปใช้งานตั้งต้นของตัวงานทำประตูแล้ว โอ้สติฟแน่น อันนี้นั่นละ แล้วก็อย่างที่บอกว่าด้วยความที่ไม้เราเรียงแนวนี้เพราะฉะนั้นไม้มันจะแข็งมากเพราะว่าตัวเส้นมันวิ่งไปในทางเดียวกัน อันนี้ก็คือตัวกาวใช่ไหมครับพี่ ใช่ครับเป็นตัวกาวครับ โอ้ ก็จะเซตแข็งแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวตั้งต้นของงานที่เราจะไปทำขึ้นตัวบานประตูครับและนี่ก็คือตัวไม้อัดนะครับหรือที่อย่างส่วนตัวเราจะเรียกว่า LVL นะครับซึ่งอันนี้ครับก็จะเป็นไม้ที่เอาไปเริ่มต้นของการทำเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปเลยซึ่งสำหรับบริษัทเรียววูดเองเนี่ยเราก็จะตัวนี้ไปเริ่มต้นในการทำงานประตู ตัวนี้ก็จะไปเป็นตัวโครงประตูที่เราจะผลิตกันเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของที่เป็นลายผลิตประตูกัน แสดงว่าบริษัทที่ผลิตเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ถ้าต้องการไม้อัดก็สั่งจากทางนี้เป็น raw material แบบนี้ไปได้ด้วย ใช่ครับจริงๆแล้วครับถ้าเรานึกภาพตัวที่สิ่งที่เอาไปทำได้เลยคือหน้าโต๊ะถ้าเกิดว่าโต๊ะที่ต้องการเป็นโต๊ะไม้จริงอะครับเนี่ยเขาสามารถจะไปตัดสมมติเอาไปตัดครึ่งเป็นเมตร20 คูณเมตร20แล้วก็ตีกลมเรียบร้อยเก็บขอบเรียบร้อยจริงๆอันนี้มันคือหน้าโต๊ะได้เลย สบายเลยไม่ว่าจะเป็นพวกตู้เย็นหรือว่าบานปิดบานพับอะไรคุณเอาอย่างเงี้ย ใช่ ไปหั่นไปตัดได้แล้ว ใช่อันนี้เอาไปใช้งานต่อได้แล้ว และจากไม้แผ่นเมื่อกี้ครับถ้าเราจำได้จาก LVL ที่เป็นแผ่นใหญ่ๆครับเนี่ยครับเราก็จะมาเข้ากระบวนการนี้ก็คือกระบวนการซอยให้มันเป็นขอบขนาดตามที่เราต้องการใช้งาน อ๋อที่เห็นเป็นเส้นตามแนวตรงๆไปนี่ก็คือ อันนี้โดนตัดไปแล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับนี่คือขนาดที่เราจะใช้ครับ นั่นคือ1แท่ง ใช่นี่คือ1แท่งที่เราจะใช้ครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราก็จะใช้เป็นพวก CNC ซอยหมดแล้วเพื่อให้มันเที่ยงเราก็จะใช้เครื่องแบบนี้เลย ตอนนี้ก็จะขึ้นเสร็จปั๊บก็จะซอยออกมาเป็นขนาดตามที่เราต้องการใช้เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้เลย เมื่อตัดได้เป็นท่อนแบบนี้แล้วยังไงต่อครับพี่ เราก็จะเอาไปยิงเป็นโครงนะครับแต่ว่าก่อนที่จะยิงโครงเราก็จะมาขัดให้มันเรียบร้อยนิดหนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเหมือนกันนะครับก็จะเป็นการขัดให้เรียบขัดให้ขนาดมันเท่ากันเป๊ะแล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าเครื่องตัดอันนั้นก็จะเป็นดับเบิลเอ็นเพื่อตัดขนาดซ้ายขวาให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการ อันนี้ก็จะเป็นขนาดไม้ที่เราจะเอาไปใช้เพื่อจะยิงโครงแล้วก็จะเห็นว่าเรียบร้อยความหนาจะเท่ากันเป๊ะแล้วถ้าจับดูจะเรียบ นี่ก็สวย อันนี้คือของพร้อมใช้นะครับความยาวคือพร้อมใช้แล้ว อันนี้คือสวยแล้ว สวยแล้วครับ ถ้าเรานึกภาพไม้ท่อนขนาดนี้ถ้าเป็นไม้จริงนะครับมันจะไม่แข็งแรงแบบนี้เนี่ยครับนี่ลองเปียกลองกดดูก็ได้ อ่ะ
คือถ้าปกติไม้หนาขนาดนี้กดขนาดนี้มันจะต้องหักหรือว่ามันจะต้องไปแล้ว แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นใช้เป็นระบบ LVL ที่มันมีการเอาไปเรียงเส้นให้มันทำอีกรอบนึงมีการใส่กาวอยู่ข้างในเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าความแข็งแรงมันต่างและไม้ขนาดนี้ก็จะไม่โก่งแล้ว หลังจากตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะเอาไม้โครงพวกนี้ครับไปยิงเป็นตัวโครงประตู ซึ่งกระบวนการนั้นเรายังใช้คนยิงอยู่ แต่ว่าตอนนี้เราก็กำลังสั่งเครื่องจักรอยู่ตอนนี้เหมือนกันการยิงโครงเองตอนนี้เราก็กำลังจะเอาเครื่องที่เป็นโรบอทเข้ามายิงเหมือนกันอย่างที่บอกว่าตอนนี้โรงงานเราพยายามเอาเครื่องจักรต่างๆเข้ามาใช้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าบ้านเราไม่เอาเรื่องออโตเมชันมาใช้อะความสามารถในการแข่งขันกับสินค้าจากต่างประเทศอะจะสู้เขาไม่ได้ อันนี้ก็คือตัวโครงนะครับที่เรายิงเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับถ้าเรานึกถึงภาพของประตูครับแน่นอนมันก็จะมีขอบ4ด้านแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูเจาะลูกบิดตรงนี้ก็คือเราเสริมไม่ให้สำหรับลูกค้าเจาะลูกบิดด้านซ้ายด้านขวาและด้านในเราก็จะมีเสริมพวกแกนไม้เพื่อเสริมความแข็งแรงก่อนที่เราจะเอาไปประกอบเป็นตัวบานต่อไป ซึ่งจริง ๆ แล้วหลายคนที่แบบไม่รู้อาจจะคิดว่าในประตูแบบนี้มันเป็นไม้หมดเลยทั้งชิ้น จริงๆต้องบอกแบบนี้ครับว่าประตูอะครับถ้าเป็นไม้ทั้งบานนะครับน้ำหนักมันน่าจะอยู่ประมาณสัก30 กว่าเกือบ40 โลประตูขนาดนี้ค ถ้า รับ เป็นไม้ตันไม้ ใช่ใช่ ครับ ถ้าประตูหนาสัก3 เซนครึ่งที่บ้านเราใช้ครับถ้าเกิดว่าเป็นไม้จริงน่าจะหนักประมาณสัก30 โลแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะด้วยความแข็งแรงด้วยอะไรจริงแล้วบานลักษณะนี้แข็งแรงมากพอแล้วก็น้ำหนักมันก็อยู่ประมาณสัก17-18ก็หนักแล้วนะครับไม่ได้เบาก็17-18 โลแล้ว ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยโฮมยูสพอแล้วเพราะว่าคุณลองคิดดูถ้าแบบเด็กตัวเล็กๆมาเปิดประตูแล้วเจอประตู30อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ คุณจำประตูหน้าบ้านผมได้ป่ะไอตัวประตูเข้าหน้าบ้านเลย มันหนักแล้วโมเมนตัมมันสูงเว้ยไอแอลเคยโดนประตูปาดนิ้ว เป็นไปได้ เพราะมันจะมีแก๊ปอยู่ข้างล่างนิดนึงอ่ะแล้วนิ้วเด็กมันสอดเข้าไปได้ แล้วมันปาดฟูบร้องแบบทุกคนเป็นไรลูก คืออย่างเงี้ยเข้มแข็งแล้วพอสำหรับโฮมยูสแล้วอย่างหนึ่งคือคอสมันก็จะได้ด้วย คือไซส์ประตูแบบเนี้ยมันเป็นมาตรฐานที่เราขายเยอะที่สุดถูกไหมครับอันนี้ ใช่ เป็น ครับ มาตรฐานไซส์นี้เขาเรียกว่าขนาดอะไรครับ 80-200 ครับก็คือ80 เซนคูณ2 เมตรเป็นขนาดมาตรฐาน หรือถ้าเป็นบ้านใหญ่หน่อยก็จะเป็น90-200ก็จะเป็นขนาดมาตรฐานของบ้านเรา ถ้าใครอยากทำบ้านถ้าซื้อไซส์นี้ไปดีไหมครับ จริงๆ ขนาดที่เหมาะสมเลยนะครับคือถ้าเป็นประตูหน้าใช้ 90 ถ้าเกิดว่าเช่นประตูภายในก็ใช้ 80 เดี๋ยวนี้อาจจะมีพวกที่นิยมใช้ประตูบานใหญ่หน่อย2 เมตร 25 อะไรประมาณนี้แต่ต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นประตูพวกนั้นมันจะเป็นประตูสั่งผลิต ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะมันเพิ่มมา 20 เซนแต่ราคาเพิ่ม 2 เท่านะครับ จำได้ไหมครับ ความรู้จากบ้านขาวของผม อะไรที่เขาผลิตเยอะๆ ราคามันจะจับต้องได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณต้องการคัสตอมชั้นเพิ่มอีกนิดอีกหน่อย มันจะคูณ 2 คูณ 3 คูณ 4 ขึ้นไป อันนี้ผมเสริมตรงเรื่องของค่าซ่อมด้วย เกิดถ้าเสียค่าซ่อมมันจะแพงกว่าพวกนี้ไอ้เนี่ยคือแบบซื้อมาเปลี่ยนได้เลย ที่ย้ำเรื่องนี้เนี่ยอยากจะบอกให้คนที่กำลังทำบ้านรวมถึงโค้ชด้วยเหมือนกันว่า ถ้าคุณอยากมีบ้านโดยที่คุมคอสราคาโจทย์แรกของคุณนะเป็นอันนั้นอ่ะคุณพยายามใช้ของที่มันมีอยู่แล้วในตลาด ขนาดไซส์ของครัวที่มีอยู่แล้ว สุขภัณฑ์ที่มันมาตรฐานก๊อกน้ำมาตรฐาน แล้วคุณจะสร้างบ้านในราคาที่คุณควบคุมงบได้ เมื่อกี้เราได้โครงประตูเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของหน้าบานประตูกัน โดยปกติแล้วประตูเรามันก็จะประกอบด้วยส่วนโครงที่เป็นไม้ใช่ไหมครับแล้วก็ด้านบานที่เราเห็นนะครับที่สวยๆเนี่ยจริงๆแล้วครับจุดตั้งต้นมันเป็นกระดาษ กระดาษเลยเหรอ ไอเนี่ยเหรอครับ ใช่ครับเป็นม้วนกระดาษเลยครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ พี่ครับผมไม่เคยเห็นกระดาษชำระที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยครับ มันเป็นกระดาษอะไรครับพี่ มันเป็นกระดาษที่พิมพ์ลายมาเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเงี้ยครับที่เห็นสีเทาๆเนี่ยครับก็อันนี้จะเป็นสียอดนิยมปัจจุบันเนาะถ้าอย่างพี่ตกแต่งบ้านก็จะรู้ว่าตอนนี้เทรนด์บ้านมันจะออกมาเป็นสีเทาๆ มันคือกระดาษพิเศษอะไรหรือเปล่าครับพี่ จริงต้องบอกกระดาษเป็นกระดาษปกติ แต่ว่าสีหมึกที่พิมพ์อ่ะเป็นหมึกที่ทนต่อ UV ทนต่อพวกแสงต่างๆ ได้เป็นอย่างดีมีความคงทนมากกว่าเพราะฉะนั้นที่เราเห็นส่วนใหญ่ครับประตูตอนนี้ที่แบบพวกประตูเมลามีนจริงๆเนี่ยหรือว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ถ้าเรานึกภาพเห็นเฟอร์นิเจอร์ที่เราซื้อขายทั่วไปครับจริงๆพวกนั้นน่ะที่เราเห็นเป็นสีไม้น่ะจริงส่วนใหญ่ตั้งต้นจะเป็นกระดาษแบบนี้เลยจากกระบวนการกระดาษนะครับเราก็จะเอากระดาษตัวนี้ครับมาชุบเมลามีนก็คือตัวที่ถ้าเวลาเรานึกถึงพวกเวลาเราใช้ ถ้วย จาน ชาม ชาเป็น จาน ใช่ ชาม ใช่เพราะจริงแล้วตัวเมลามีนมันมีความคงทนของมันอยู่ นี่คือน้ำเมลามีนเหรอครับ ใช่ครับใช่ครับก็เนี่ยครับกระดาษมันก็จะมาผ่านการชุบเมลามีนแบบนี้นะครับก็คือเขาก็จะชุบแล้วก็ผ่านการอบก็คือจะชุบประมาณ2 รอบหรือ3 รอบแล้วแต่จุดประสงค์การเอาไปใช้งานนะครับถ้าโดยปกติถ้าเป็นประตูเราก็จะชุบ3 รอบนะครับก็คือชุบเสร็จปั๊บเข้าไปปั๊บอบแห้งเสร็จแล้วก็ชุบต่อ แต่จากที่ดูครับกระดาษต้องมีความหนาพอสมควรเลยนะฮะที่มันจะไม่เปื่อยน้ำไม่ยุ่ยน้ำอะไรกันเนี่ย ใช่ใช่ครับก็จะมีกระดาษที่เป็นความหนาประมาณสักเขาจะเรียกว่าประมาณแบบ80 กรัม 90 กรัม ก็จะเป็นกระดาษที่สามารถจะทนน้ำได้ในระดับหนึ่ง แต่ออกมาตรงนี้ยาวมากเลยอ่ะ ใช่ครับก็คือประมาณ3 หัวเดี๋ยวเราไปปลายลายเลยก็ได้ครับ ทำไมถึงมีเช็คพอยต์ตรงเนี้ยครับ นี่ชุบอีกรอบหนึงครับ อ๋อเพราะต้องมาชุบอีกรอบหนึ่ง ใช่ชุบอีกแล้วก็อบ ชุบ อีก แล้วอบยาวๆมาแล้วชุบอีกรอบหนึ่ง ใช่ แล้ว ค อ รั บบ อีก ใช่ครับใช่ครับแล้วก็จากเมื่อกี้ครับหลังจากที่เราจุ่มใช่ไหมครับแล้วก็อบเสร็จแล้วอันนี้ครับอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เราได้ออกมา ก็จะเป็นกระดาษที่ชุบเรียบร้อยแล้ว อันนี้พร้อมใช้เลยป่ะครับ ใช่ครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราก็จะไปอัดเป็นหน้าประตูเลยนะครับตัวนี้ก็คือพร้อมเอาไปใช้งานแล้ว พี่ปี้ครับ แล้วแผ่นกระดาษของเราแบบเนี้ย
มันต่างกับแผ่นลามิเนตยังไงครับ ถ้าเป็นแผ่นลามิเนตครับวิธีการทำงานมันจะคล้ายๆกันเลย ถ้าอันเนี้ยในความเป็นจริงแล้วคือมันคือตัวลายไม้หน้าที่อยู่ด้านบนแผ่นเดียวใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็นแผ่นลามิเนตที่เราเห็นว่าพวกช่างเฟอร์นิเจอร์เขาใช้เอาไปตกแต่งต่างๆครับที่มันแข็งจริงอ่ะเพราะว่าเขาจะเอากระดาษคราฟข้างล่างกระดาษคราฟก็คือเหมือนกับพวกกระดาษกล่องกระดาษลังอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ใช้กระดาษคราฟอ่ะสมมติว่า10 ชั้นจุ่มแบบนี้เหมือนกันเลยเสร็จแล้วก็เอากระดาษคราฟ10 ชั้นกับตัวลายไม้1 ชั้นแล้วก็อัดติดกันให้มันแข็ง มันไม่ใช่พลาสติก มันไม่ใช่ครับ อ๋อ ผมนึกว่ามันคือพลาสติก มันคือกระดาษที่ถูกจุ่มด้วยเมลามีน มันก็เลยแข็งเหมือนจะเป็นพลาสติก ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าพี่เอ็ดดูเห็นภาพเมื่อกี้ครับตัวไม้หน้าเราก็แข็งอยู่แล้วเมื่อกี้แต่มันบาง ครับ เพราะฉะนั้นเรานึกภาพว่าถ้ามันมี10 ชั้นแบบนี้แล้ว มั อั น ด ก็ ติ จะ ดกัน แข็ง ใช่มันก็จะเป็นแผ่นลามิเนตที่เราใช้กันอยู่ทั่วไป แป๊บนึงครูครับมีเพื่อนผมมีคำถามครับ คุณทอนนี่เป็นใครครับ เห็นว่าเขาดูขี้เมาหรือเปล่าฮะ ด้านบนครับก็พวกนี้ก็คงเป็นคนงานนะครับเวลาเขาว่างๆไม่มีอะไรทำนะครับขึ้นไปคุยกันเล่นๆ ขึ้นไปด้วยเหรอครับกันนะ ใช่ จริงๆต้องแบบนี้ครับว่าพวกนี้จริงๆเราต้องทำความสะอาดตลอดนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเครื่องอัดซึ่งเครื่องอัดพวกนี้มีฝุ่นไม่ได้เลยเพราะจริงๆแล้วเขาต้องขึ้นไปทำความสะอาดเป่าลงมาอะไรประมาณนี้ ขอโทษนะ ดูอันเนี้ยเหมือนตำหนักปะ ใช่ ตัวหลังคาทำให้มันดูเป็นบ้าน แถมยังอุตส่าห์มีฟอนต์จีนด้วย เมื่อกี้จากที่กระดาษที่เราได้มาอันนี้ครับเป็นลายไม้เนี่ยครับแผ่นเมื่อกี้เห็นว่าคล้ายๆกันเนี่ยครับตัวเดียวกันกับที่เราเห็นเมื่อกี้เป็นแผ่นบางๆใช่ไหมครับ ครับ แล้วก็จุ่มเมลามีนมาเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราเนี่ยก็จะเอาตัวเนี้ยมาอัดบนแผ่น HEF เป็น High Density Fiber Board ครับก็คือถ้าเกิดว่าที่เราคุ้นเคยถ้าเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เขาใช้กันเขาอาจจะใช้เป็น MDF ที่พวกเขาทำเฟอร์นิเจอร์กันแต่ MDF แบบความหนาแน่นมันจะน้อยอันนี้มันจะเป็นคุณภาพที่สูงกว่า ผมเดาว่า MDF คือ Medium Density Fiber Board แต่อันนี้คือ High High Density Density Fiber คือเนื้อจะแข็งกว่าแน่นกว่า ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นกระบวนการก็คือเราก็จะเอาตัวกระดาษที่เราอัดลายครับที่เราต้องการเนี่ยมาอัดบนตัวแผ่น HDF แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องอัดความร้อนประมาณสัก 200 องศา เราอัดประมาณสัก 28 วินาที โอ้ นะครับเรา แรงมาก ก็จะได้ใช่ครับตัวนี้จะเป็นเครื่องที่มีแรงดันสูงมากนะครับแล้วก็ความร้อนสูงมาก แล้วออกมาเราก็จะได้ตัวไม้หน้าประตูนะครับจริงๆแล้วเบสผมเป็นเอนจิเนียร์ผมจบวิศวะจุฬาเพราะฉะนั้นอ่ะผมก็เป็นคนที่อิงกับเรื่องตัวเลขเป็นเรื่อง ต้อง precise ต้อง ใช่ใช่ ป๊ะ เราคุ้นเคยกับเรื่องของตัวเลขเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เมื่อกี้โค้ชจะให้ดูอะไร ได้ผมให้คุณดูตอนจบพอที่8 วินะ คุณดูจอมยุทธเขาเล่นกันนะ เดี๋ยวคุณดูจอมยุทธเขาเล่นกัน เวลาออกมาปั๊บใช่ไหมครับเราก็จะเหลือขอบ โอ้ กระดาษเขาก็จะตัดพวกนี้ทิ้งออกมาเรียบร้อยครับเสร็จออกมาเนี่ยครับก็จะเก็บพวกขอบออกให้เรียบร้อยนะครับเราออกมาก็จะเป็นแผ่นอันเนี้ยก็จะพร้อมที่จะเป็นตัวไม้หน้าประตูเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้ไม่มีกาวนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงตัวกระดาษมันจุ่มเมลามีนอยู่แล้วคราวนี้พอความร้อน 200 องศาเนี่ยมันก็เลยทำให้ เม ตัว ลามินละลายเหรอครับ มันละลาย แล้วก็ ลงมารวม กัน ใช่แล้วก็อัดให้มันติดกัน เพราะฉะนั้นเวลาใครเอาประตูแบบนี้ไปรักษาอุณหภูมิที่บ้านท่านอย่าให้ถึง 200 องศา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบ้านไม่ใช่นรก ประมาณนั้นครับ วันก่อนไอ้นี่บ้าน200 องศาเหมือนกัน คือเมียบ่นปาร์ตี้เละเทะไปหน่อยบ้าน200 องศาเหมือนกันครับ เลยป้ายไปนิดหน่อยอะ ครับผม ไปไหนมา ไหนบอกคอนเสิร์ตเลิกตี 3 แล้วกลับมาทำไม6 โมงเช้า ร้อนเลยร้อนเลย พี่พิรุธตั้งแต่คอนเสิร์ตตี 3แล้ว มาถึงกระบวนการการประกอบบานเมื่อกี้เราได้โครงแล้วใช่ไหมครับเราได้ตัวไม้หน้าแล้วคราวนี้เราก็จะมาเข้าระบบทากาวเลยนะครับเราก็จะใช้เป็นโรลเลอร์ทานะครับตรงนี้ก็จะเป็นไม้หน้านะครับเป็นแผ่นสำเร็จจากเมื่อกี้นะครับแล้วก็เอามาก็จะเป็นหน้าหลังนะครับแล้วก็ประกบแล้วก็เดี๋ยวก็เตรียมตัวเอาเข้าเครื่องอัดเย็นต่อไป ผมสังเกตเห็นว่าแผ่นปะหน้าจะมีขนาดใหญ่กว่ากรอบประตูอยู่เล็กน้อย ใช่ครับเพราะว่ามันจะต้องเผื่อเวลาตัดเนี่ยมันจะต้องเหลือนิดนึงเพราะถ้าเกิดว่ามันพอดีครับมันจะมีโอกาสที่มันจะปริสมมติว่าเวลาตัดนะครับเวลาใบมีดมันกินน่ะมันจะต้องกินทั้ง2ด้านถ้าเกิดว่าเราทริมแค่ครึ่งเดียวมันมีโอกาสปริได้มันต้องผ่าเข้าไปทั้งตัวเลย โอเคครับ เสร็จแล้วไปไหนต่อครับ เสร็จแล้วเราก็เข้ากระบวนการอัดครับอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการอัดเย็นนะครับเราก็จะอัดทิ้งไว้นะครับเราจะหนีบทิ้งไว้แบบนี้45 นาทีจะเห็นว่าเครื่องอาจจะมีค่อนข้างเยอะอย่างสมมติว่าเวลาเขาเลี้ยงเข้าตัวที่เสร็จปั๊บก็จะกดทิ้งไว้เสร็จแล้วพอเอาออกปั๊บก็เอาตั้งใหม่เข้าตรงนี้แล้วก็45 นาทีก็จะเอาออกกาวก็จะเซตตัวพอดีหลังจากที่เราอัดบานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราทิ้งให้มันเซตตัวแล้วอันนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดขนาดแล้วก็ปิดขอบอันนี้เราก็จะลงเป็นออโต้ทั้งระบบเลยตั้งแต่ระบบยกขึ้นนะครับไปจนถึงระบบยกลงเลยฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวระบบตัดนะครับถ้าอย่างสมมุติเวลาตัดบานนะครับบานเขาจะวิ่งเข้ามาแล้วก็เขาจะล็อกบานไว้ไม่ให้ขยับแล้วก็ตัวเครื่องครับจะเป็นตัววิ่งแทนเพื่อให้ได้งานที่มันมีคุณภาพเสร็จแล้วพอตัดเสร็จเรียบร้อยปั๊บเขาก็จะปล่อยบานแล้วก็ปล่อยบานวิ่งออกเพื่อจะไปปิดขอบข้างรอบ แล้วอันนี้ยังไงต่อครับพี่ตรงขั้นตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องปิดขอบนะครับตรงนี้มันจะมีสแต็กเก็บไว้นะครับเวลาเขาปล่อยเนี่ยเขาจะปล่อยทีละ6 บานหมายถึงวิ่งไปเขาก็จะปิดขอบด้านหัวปิดขอบด้านข้างเพราะนั้นมันก็จะวิ่งวน1 2 3 4เสร็จแล้วก็ยกลงอันนี้มันอยู่รอบยกลงอยู่เดี๋ยวต้องรอรอบเข้าอันนี้ครับอันนี้เริ่มเข้าเลย อันนี้ นี่ครับ อันนี้จริงเมื่อเข้ามาไม่มีขอบ ใช่อันนี้ยังไม่มีขอบวิ่งไปเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นเครื่องทั้งหมดครับอันนี้ก็จะยกไปไหมครับปล่อยเข้ามา
อ๋อแล้วหมุนด้าน ก็จะเลือกว่าจะเอาด้านไหนเข้าแสดงว่าอันนี้เขากำลังจะปิดขอบด้านหัวท้ายก่อนก็ แสดงว่าต้องวิ่ง4รอบอย่างนี้ป่ะ ใช่ครับวิ่ง4 รอบบานวิ่ง4 รอบ ทำ4ด้านของประตู ใช่นะครับก็จะวิ่งไปก็จะมีเครื่องจับเรียบร้อยนะครับก็ทำการปิดขอบด้วยตัวมันเองเลย ไอ้เครื่องจักรตัวเนี้ยครับตอนที่เขาดูดแผ่นไม้แผ่นประตูขึ้นไปครับเขาใช้ระบบอะไรดูดครับ แวคคัมครับใช้ระบบสูญญากาศครับถ้าเราไปดูตรงหัวครับมันก็จะเป็นรูลมเยอะๆเลยใช่ไหมครับเสร็จแล้วมันก็เหมือนระบบดูด อ๋อลมปั๊มออก ใช่เป็นแวคคัมก็ดูดประตูทั้งบานยกลอยประมาณนี้เลย ก็ดีนะโปรดักต์ไม่เสียหายด้วย ใช่ครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าคนงานสามารถทำงานได้เพราะไม่งั้นทำงานไม่ไหวมันหนัก อันนั้นคือเสร็จแล้วพร้อมส่ง ยังครับเดี๋ยวเราไปตีลายต่อ ถ้าเป็นบานที่ไม่ต้องตีลาย ก็ลงจากนี้เราก็ลงแพ็คกิ้งได้เลยแต่ว่าเราจะมีกระบวนการตีลาย อันนี้ก็คือตัวบานประตูที่ปิดขอบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าปกติแล้วประตูพวกนี้อย่างที่เพียรพูดเมื่อกี้ครับว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีการตีลายเพราะฉะนั้นประตูตัวนี้ก็คือเดี๋ยวเราก็จะส่งไปตีลายเพื่อความสวยงามต่อ แต่ว่าจะเห็นว่าอันเนี้ยเก็บขอบปิดเรียบร้อยแล้วตรงนี้มันอาจจะยังเกินนิดนึงเพราะยังไงเดี๋ยวสุดท้ายเราจะเก็บฟินิชชิ่ง เหมือนงานสีงาน ใช่เก็บฟินิชชิ่งปลายลายอยู่แล้วนี่ครับก็อย่างที่บอกว่าอันนี้คือกระดาษที่เราเห็นจากเป็นม้วนกระดาษเลยจุ่มมาเนี่ยครับอัดมาก็จะเป็นประมาณนี้ แต่รูปแล้วมันมีความแบบขรุขระ ใช่ เพราะว่าเวลาเราอัดนะครับเราจะตัวเพลทนะครับมันจะมี มีร่อง มีร่อง เป็นลายเหมือนสัมผัสแสดงว่าลายที่เวลาเราลูบไปแล้วมันเหมือนไม้เนี่ยมันเกิดจากตัวลามิเนต ตัวเพลทที่กดตอนเราอัดนะครับเราจะเลือกได้ว่าเราอยากได้ลายเล็กลายใหญ่ ไม่มีลายก็ได้เงาด้านจริงๆแล้วมันจะปรับได้ที่เพจหมดเลย อยากได้เงามากก็ปรับเพจให้เงา ตัวชิ้นงานก็จะเงา ถ้าสมมติว่าอยากได้ด้าน ก็ใช้ความเงาเพจที่น้อยหน่อยก็มันก็จะด้านลงเพราะฉะนั้นความเงาด้านกับเท็กเจอร์จะเกิดจากตอนนั้นมาเดี๋ยวเราไปดูลายตีแล้วก็เดี๋ยวแพ็คแล้วออกแล้วครับมาเลยครับพี่อันนี้เป็นกระบวนการตีนะครับก็คือจากประตูที่เราได้มาแล้วเมื่อกี้ครับเราก็จะมาตีลายโดยใช้ตัว NC ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นระบบออโต้ทั้งหมดแล้วอย่างเช่นตัวนี้เองเนี่ยพอตีเสร็จปั๊บเนี่ยอย่างที่เห็นว่าพอตีมาเราก็จะเห็นตัวไม้ด้านในใช่ไหมครับเขาก็จะเอาตัวซิลิโคนอุดเก็บไว้ก่อนหมายถึงว่าเก็บโป๊ตัวสีให้เรียบร้อย นี่จับได้ใช่ไหมครับพี่ จับได้ครับมันก็จะเลอะมือนิดเป็นแดบครับก็คือเป็นการเก็บตัวรอยให้มันเรียบร้อยหลังจากนี้แล้วเนี่ยพอมันแห้งเสร็จเรียบร้อยก็เช็ดออก ข้างหลังทำอะไรกันอยู่ครับพี่ อันนี้ก็เป็นกระบวนการสุดท้ายแล้วครับหลังจากที่บานที่เราตีเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นกระบวนการเก็บงานนะครับอย่างที่บอกว่าเช่นในกรณีที่มันขอบมันยังไม่เรียบร้อยขอบเวลาติดมามันอาจจะไม่สวยเป๊ะ 100% เราก็จะมาตรวจสอบคุณภาพเก็บขอบให้เรียบร้อยเช็ดทำความสะอาดนะครับอันนี้ก็คือเป็นการ QC 100ก่อนที่จะแพ็คกิ้งเพื่อจะส่งลูกค้า ถึงตรงนี้บอกเลยว่าสวยครับแล้วได้ดูนี่คือละเอียดมากขายปลีกอย่างนี้เท่าไหร่นะ บ้านหนึงประมาณ 2,000 กว่าบาทครับพี่ๆที่สร้างบ้านเองก็ลองเทียบดูว่าที่เราไปคัสตอมแต่ละบานเนี่ยอย่างที่บอกว่าราคามันไม่ใช่ไปตามสัดส่วน นี่ดูได้เลยนะน่าสนใจน่าซื้อมากเพราะพอดูแล้วมันสบายใจเห็นคุณภาพแล้วก็ราคาดีด้วย ที่เขาเขียนเลยนะฮะประตู UPVC ทนชื้นทนปลวกแสดงว่าอันนี้ไม่ใช่ไม้ใช่ไหมครับพี่ มีทั้ง2รุ่นครับเรามีตัวที่เป็น PVC ด้วยแล้วก็ตัวที่เป็นไม้ด้วย แต่ว่ากระบวนการคล้ายๆกันเปลี่ยนกันแค่ตัวหน้าที่แตกต่างกัน ประตู UPVC โครงข้างในก็เป็นไม้ เหมือนกันครับ เหรอ เพราะว่าจริงๆแล้วครับมันจะมีคนที่ใช้โครงพลาสติกทำแต่ว่าในความเป็นจริงปัญหาของโครงพลาสติกคือมันไม่ดูดตะปูถ้าเรานึกภาพครับประตูที่ใช้โครงพลาสติกปัญหาคือพอเวลาเราเจาะตัวสกรูที่บานพับครับใช้ไปนานๆมันจะรูดแต่ด้วยความที่เราเป็นโรงงานที่เบสเป็นไม้เราเข้าใจเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนตัวหน้าให้มันเป็นพลาสติกซะแต่โครงด้านในเรายังใช้เป็นไม้ไม่ใช่เพราะเราต้องการประหยัดต้นทุนเพราะจริงแล้วไม้ไม่ได้ถูกนะครับไม้แพงแต่ประเด็นคือเวลาใช้งานจริงพวกเวลาสกรูต่างๆมันจะดูดตะปูได้ดีกว่าที่เป็นพลาสติกเน้นย้ำอีกทีครับใครกำลังสร้างบ้านตกแต่งบ้านอยู่ซื้อของที่เขาผลิตเป็นไซส์มาตรฐานอยู่แล้วอย่างเช่นอันนี้ก็80 2 เมตร คูณ 2 เมตรอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอยากจะทำแต่ก็แค่ให้รู้ว่าต้องใช้เงินมากขึ้นเยอะ หลายเท่า ทำได้จริงๆมันทำได้ แล้วถ้าอยากอุดหนุนประตูฝีมือคนไทย ด้วยไม้ยางพาราของบ้านเราเรียววูดแต่ยังไม่จบนะ เห็นขายแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปดูโชว์รูมนิดนึง ได้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไปดูว่ามีอย่างอื่นอะไรบ้าง หน้าตาเป็นยังไงครับ สวัสดีครับลีโอวูดยินดีรับใช้นะครับ โรเทเป็นเซลล์ ใช่ครับ เซลล์ดูแปลกๆอยู่นะ สวัสดีครับพี่ เหมือนโปรเจกต์ที่อยู่ในบ้านเลยเซลล์ ครับผม ยังไงครับเนี่ย ไม่เมื่อกี้ผมนั่งเปิดแคตตาล็อกอยู่มีสินค้ามีอะไรบ้าง จริง ๆ แล้วสินค้าทั้งหมดในเครือเรียววูดมีอะไรบ้างครับพี่ จริงๆ หลักๆ เราทำเป็น 2 กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มไม้พื้นก็จะมีทั้งตัวพื้นที่เป็นไม้จริงพื้นที่เป็นพวกพื้นสำเร็จรูปพวกไม้พื้นลามิเนตพวก SPC แล้วก็กลุ่มที่เป็นประตูก็จะมีทั้งประตูที่เป็นประตูเมลามีนประตู UPVC แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเอาเข้าตัวประตูเหล็กแล้วก็ประตูอลูมิเนียม จะบอกทุกคนว่าที่วันนี้ชวนมาถ่ายรีโอวูดเพราะว่าผมไปเจอกับพี่ปี้นอกรอบในการสังสรรค์แห่งหนึ่งพี่ปี้บอกว่าเฮ้ยพี่ดูคลิปวิดีโอบ้านเราแล้วนะบ้านขาวนะไอ้บันไดที่มันแบบพองๆขึ้นมาเนี่ยมันโป่งๆเนี่ยไม้ไม่รู้คุณภาพเป็นยังไงส่งมาไหมเดี๋ยวพี่จัดการส่งไม้ไปให้เราก็แบบโอเคครับพี่ก่อนอื่นถ่ายรูปบันไดมาก่อนดูว่าไซส์มันเท่าไหร่หน้างานเป็นยังไงนะส่งไปให้พี่ส่งไปให้พี่ปี้บอกว่า
เอ็ดครับปัญหาไม่ใช่ไม้แล้วปัญหาเป็นที่บ้านมึงแล้ว ใช่ เพราะว่าตรงโถงบันไดบ้านผมอ่ะมันมีหน้าต่างที่ใหญ่มาก และแสงแดดมันส่องสาดลงมาเจอไม้ ซึ่งถ้าคุณไม่ได้ใช้ไม้แท้ยังไงก็ไม่อยู่ใช่ไหม จ พี่ ริงๆไม้แท้ก็ไม่อยู่พี่คือแดดขนาดนั้นน่ะจริง ๆมันต้องเป็นหินอย่างเดียว คือต้องเป็นวัสดุที่แบบโคตรแข็งแรงเช่นเป็นหินหรือว่าเป็นกระเบื้อง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่บ้านไม้หรือว่าดีไซน์ ปัญหาอยู่ที่ตัวมันไม่รู้เรื่อง ครับจริงๆ มัน เล ใช้ ยครับ ผ้าม่านก็ได้นี่แต่พี่ไม่ใช้ใช่ไหม เราต้องการแบบมอง ส ขึ้น วย ไปแล้วเห็นท้องฟ้าไง เฮ้ยสวยนะผม เออ บ้านเขาที่ผมชอบสุดนั้นเลยนะ สบายตาลำบากเท้านะ แล้วคุณผู้ดูรู้ไหมครับว่าวันนี้เรามาถ่ายเรียววูดเพราะอะไร เพราะว่าผมรู้จักกับเพื่อนลูกชายเขาไปเที่ยวด้วยกัน อ๋อเหรอ นี่ไงรีโออยู่นี่ไง หมายถึงเดี๋ยวนะ คุณรู้จักกับเพื่อนลีโอ ใช่ทอยของคุณคุยกันเรื่องบ้านของผมคุยกันเรื่องเหล้า อ๋อ โอเค2 วัย 2 เจน ห้องที่เราอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นเหมือนโชว์รูมใช่ไหมพี่ เราเรียกว่าเป็นห้องเป็นบีดีแล้วกันครับเพราะว่าตรงนี้อยู่ที่พนัสนิคมเนาะก็คงเป็นที่เหมือนกับเป็นที่ที่เราทดสอบเอาบานมาลองตีดูว่าหน้าตาเป็นไงแล้วก็โชว์ในนี้ก็จะมีพวกประตูดีไซน์ต่างๆ ถ้าเกิดว่าดูตัวที่มันซับซ้อนหน่อยจะเห็นว่าอย่างนี้ยครับลายแบบเนี้ยในความเป็นจริงแล้วถ้าใช้คนทำอะครับทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันยากก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้น นี่แนว นะครับ โต๊ะผู้บอ ก็จะดูแบบสวยงามหน่อยนะครับหรือว่าถ้าเป็นแบบพวกโมเดิร์นหน่อยก็จะมีเป็นบานเรียบๆธรรมดานะครับหรือว่าอย่างนี้ยครับ พี่ปี้ครับจริง ๆ แล้วผมเห็นว่าจะมีช่องเอาไว้เวลาเราส่งเราก็ส่งแบบนี้ไป แล้วแต่ละคนก็ไปเลือกตัวกรอนอีกทีหนึ่งว่าอยากจะเจาะ ใช่ ใครทางช่างก็จัดการให้ ใช่มือจับลูกบิดปกติช่างเขาจะทำพร้อมกับกันตอนติดตั้งอยู่แล้ว ระยะที่เห็นในรูปคือเป็นระยะที่มาตรฐานไหมคบ ระยะเหมาะสมครับ ก็คือประมาณสัก1 เมตรหรือ 90 เซนจากกลางบาน อืม แล้วแต่ว่าเราถนัดระยะประมาณไหน ประตูแบบไหนที่เป็นที่นิยมขายดีที่สุดของที่นี่ครับ ถ้าเป็นสแตนดาร์ดเลยก็จริงๆต้องบอกว่ายังเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่เป็นลักษณะของตัวนี้จะเรียกว่าเป็นซีรีส์4นะครับ ก็คือจะเป็นตัวตั้งและตัวขวาง ก็จะเป็นสไตล์ที่ใช้กันอยู่ปกติทั่วไป ผมคิดถึงบางที่ที่เป็นประตูแบบสไลด์อะไรเงี้ยครับประตูพวกอย่างเงี้ยเอาไปใช้แอพพลายได้ไหมครับ จริงๆ ใช้ได้หมดอยู่แล้วครับ คือจริงๆ แล้วไอการสไลด์หรือไม่สไลด์มันอยู่ที่ฟิตติ้ง มันไม่ได้อยู่ที่ประตูเพราะนี่ตัวประตูเรามีขอบหนาพออยู่แล้ว เรามีจุดฝังต่างๆ อยู่แล้ว มันสามารถจะไปเจาะ มันสามารถจะไปฝังพวก อ๋อ ฟิตติ้ง เช่น ได้อยู่แล้ว เช่นว่าถ้าคุณอยากสไลด์มันอาจจะมีฟิตติ้งเหล็กที่เกาะอยู่ตรงนี้ ใช่ ก็เกาะได้เพราะเรามีขอบที่ ใช่ แข็งแรงอยู่ตรง แต่ นี้ ใช้แบบนี้ได้เลย ใช่ใช้ได้เลย ยอดเยี่ยม แล้ว พี่แนทประตูสไลด์นี่เป็นยังไงนะ ตัวสไลด์ก็คือเวลาลูกลงมาต่ำหน่อยก็จะแบบฟึ๊บหรือว่าที่เวลากองหน้าเข้ามาปุ๊บก็จะเสียบอย่างนี้ จริงๆ น่าลงไปทั้งตัวเลยนะ ภาพใหญ่ดี ถ้าสมมุติว่าเราซื้อบานแบบโล่งๆ อย่างนี้ไปครับ แล้วให้อินทีเลียของเราหรือว่าช่างของเราเซาะร่องเอง สมมติผมอยากได้ลายแบบอย่างนี้แปลกๆ ขึ้นมาทำได้ใช่ไหมครับพี่ ทำได้ครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าความเรียบร้อยอะครับด้วยความที่พวกนี้มันเป็นเมลามีน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเครื่องที่ใช้ตีอะครับมันต้องคมมาก อย่างเช่นพวกตัวใบตัดที่เราใช้ตัดนะครับจริงๆแล้วมันต้องเขาเรียกว่าเป็นใบเพชรนะครับอยู่ที่ปลายตัวใบเลื่อยเพราะว่ามันอย่างที่เรารู้ว่าเพชรมันเป็นอะไรที่แข็งที่สุดวันถ้าใบเราแข็งไม่พอหรือว่าตัวเครื่องตีครับรอบมันไม่แรงพอมันจะกระเทาะ เอาแหวนแต่งงานเมียมาให้ช่าง ใช่แล้วเนี่ยแล้วก็เตรียมเซ็นใบหย่าด้วยนะที่เมื่อกี้ทำอ่ะ เห็นว่าตะกี้พูดถึงราคาว่าอยู่ประมาณ 2,000 ตัวเริ่มต้นประมาณ 2,000 แล้วตัวแพงสุดประมาณเท่าไหร่ครับพี่ ก็ 3,000 นิดเดียวครับ แต่ว่าถ้าพวกสแตนดาร์ดพวกนี้ 2,000 หมดอยู่แล้วครับ 2,000 2,400 2,500 ประมาณแถวๆนี้เลย อืม ไอตัวที่แพงก็คืออย่างเช่นตัวที่เราเห็นเมื่อกี้ที่ว่าลายแบบซับซ้อนพวกนั้นก็ 3,000 กว่าบาท ต้องบอกว่าจริงๆพวกนั้นเราก็ทำแค่แบบเฮ้ยเหมือนอยากจะได้จริงๆ แต่ปกติเขาก็จะใช้กันเนี่ยครับก็จะลายไม่เยอะใช่ก็จะแบบแค่ไม่กี่เส้นประมาณนี้ครับก็จะเห็นว่าสีที่เห็นทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเทาสีน้ำตาลลายไม้สีแดงต่างๆพวกนี้จุดตั้งต้นเป็นกระดาษพิมพ์ทั้งหมด ผมว่าดูมาขนาดที่คนอยากอุดหนุนที่นี่แล้วแหละ ถ้าผมจะทำบ้านแล้วผมจะบอกช่างผมจะเจาะจงอยากใช้ของที่นี่ทำไงดี จริงแล้วทางเรียววูดเองเราทำทุกๆ ช่องทางออนไลน์นะครับจริงสามารถจะเข้าเว็บไซต์เรียววูดได้เลยนะครับ Facebook IG นะครับ TikTok มีทุกช่องนะครับสามารถทักเข้าไปได้เลย เรามีพนักงานตอบทุกวันตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนตอบ7 วันนะครับก็ตอนนี้เราทำออนไลน์แล้วก็จะส่งทั่วประเทศนะครับภายใน 5 วันทำการ แสดงว่าหน้าที่ของเจ้าของบ้านที่กำลังสร้างบ้านหรือตกแต่งอยู่คือ คุณไปนับจำนวนประตูมา ไปนับจำนวนวงกบมาถามช่างว่าอยากได้อะไรเท่าไหร่แล้วมาคุยกับทางเรียววูดแล้วเดี๋ยวเขาจะจัดส่งไปหน้างานให้ แล้วก็ช่างก็มีหน้าที่ประกอบให้เรา ใช่หรือจริงๆถ้าขี้เกียจคุยเดี๋ยวนี้เข้าเว็บเคาะซื้อได้เลยครับจริงๆหรือว่าเดี๋ยวนี้ใน Shopee Lazada เราก็ทำตอนนี้ก็ทำต้องบอกออนไลน์เราทำเต็มทุกแพลตฟอร์ม เฮ้ย เราทำนี่ไหมติดตะกร้าคลิปนี้เลย ดูว่าจะมีคนมาซื้อไหมกับเราในคลิปของ ติดตะก ติ๊ก ร้า ต็อกเสือร้องไห้ของเราไง น่าสนใจนะน่าสนใจติดตะกร้าดีกว่า ไหนลองติดตะกร้า เผื่ ได้ อค เสือน ร้อง อยาก ไห้ เจาะจงลีโอวูดนี่ เอาประตูใส่ตะกร้าเลยเหรอตะกร้ามันเล็กนะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆ ดู นะ หน้า ครับ ลีโอก่อน แล้วก็อย่าลื ต ม แล้วนะ ทุกคนพยายามหลีกเลี่ยงทินเนอร์นะฮะผมเดินก่อนภัยมันอันตรายจริงน่ากลัวมาก ผมว่าที่ลีโอตาลอยคือกำลังคิดถึง possibility ว่าว่ะถ้าวัตถุที่มันใหญ่กว่า ยัดลงไปในที่ที่เล็กกว่า ในทางฟิสิกส์แล้วมันเป็นไปได้ไหม
หรือว่าเราต้องไปทางควอนตัมกันเลย ไหนๆที่ผมเป็นลูกเพจของแฟนเพจพี่ฮะ อ่า ฝากทิ้งท้ายไว้เล็กน้อยแล้วกัน ได้ไหม ในกิจการของพี่พบความยากลำบากอะไรบ้าง นี่ โอ้โหนี่ แล้วจะแก้ปัญหายังไง จริงๆต้องบอกว่าวันนี้มันยากทุกที่นะในความเป็นจริงแล้วครับแน่นอนในมุมของการผลิตเองเราก็ต้องแข่งขันกับต่างประเทศ ในบ้านเราเองการแข่งขันภายในเอง หรือว่าการขายผ่านตัวแทนจำหน่ายต่างๆเดี๋ยวนี้มันก็จะมีพวกเครื่องมือต่างๆขึ้นมามากมายเพราะฉะนั้นแน่นอนครับผมว่าการทำธุรกิจทุกวันนี้มันไม่มีอะไรง่าย มันก็อยู่ที่ว่าเราปรับตัวได้เร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างของเราเองถ้าในมุมของการผลิตเองก็ต้องบอกว่าเราก็พยายามเอาเรื่องของออโตเมชันเราก็พยายามเอาเรื่องของเครื่องจักรนะครับเข้ามาใช้ให้เยอะที่สุด ต้องฝากช่องทางติดตามไปด้วย ครับ ผมฝากเผื่อถึงลูกชายไปด้วยนะ นี่ อ่า ไปตามมาได้ ต้องดู YouTube ช็อตเขา เอาไปดูช็อตเขาได้เนาะไปตามดูได้ ดูแล้วรู้สึกฉลาดขึ้น และก่อนจะจากไปวันนี้นะครับไหนๆก็มาโรงงานเกี่ยวกับประตูแล้ว วันนี้เรามีภาษาอังกฤษเกี่ยวกับประตูมาฝากกันนะครับเพชรภาษาอังกฤษพอได้ไหมฮะ ได้ครับ ประตู ดอ ประตูรถ คาดอครับ ประตูรถที่ใหญ่อะครับ บิ๊กคาดอ เฮ้ยคาโดใหญ่